นะคะน้ำอุ่นประมาณครึ่งถ้วยตวงนะคะแล้วก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะประมาณ1 ช้อนโต๊ะยีสต์2 ช้อนชาวันนี้นะคะจะพลูยีสต์ก่อนค่ะเพราะว่าขนมปังก็จะได้ขึ้นเร็วๆถ้าเราใช้ของเย็นทั้งหมดก็ได้เช่นเดียวกันแต่ว่าขนมปังเขาจะขึ้นช้าเท่านั้นเองจะทิ้งไว้ประมาณอย่างนี้ค่ะอุณหภูมิห้องประมาณ 5-10 นาทีรอให้ยีสต์เขาทำงานก่อนลักษณะของยีสต์ที่ขึ้นฟูนะคะเราจะได้แบบนี้วันนี้นะคะมีนานวดเครื่องเหมือนเดิมนะอย่างที่บอกว่ารีดครัวซองไว้ค่ะแขนซ้นไม่สามารถนวดแป้งได้ขนาดยกจานนะตรงนี้ยังล้าวเลยเพราะฉะนั้นนวดเครื่องนะคะแต่อย่างที่บอกไปแล้วถ้าใครนวดมือนะคะใช้เทคนิคการนวด2 รอบนะอ่ะนี่ค่ะนวดเครื่องนะคนนะคะส่วนผสมเนี่ยให้เข้ากันแบบนี้แล้วเราก็เทลงไปเลยเครื่องนวดเนี่ยเราใช้จากของจีนได้นะที่บ้านที่เมืองไทยมีนาใช้อยู่เดี๋ยวมีนาแปะลิงก์ไว้ให้นะคะว่าซื้อจากไหนนะเพราะว่าลองใช้แล้วค่ะดีเหมือนกันค่ะราคาไม่แพงนะอ่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะมีนาจะใส่ผงไอ้นี่ลงไปเขาเรียกว่าผงใบเตยค่ะถ้าใครไม่มีผงใบเตยนะใช้น้ำใบเตยต้มนะคะแบบเข้มข้นก็คือน้ำเนี่ยประมาณครึ่งถ้วยตวงใช่ไหมแล้วก็ใช้น้ำใบเตยครึ่งถ้วยตวงได้เลยนะคะตัดตัวผงนี้ทิ้งไปแต่ว่าถ้าใครสะดวกใช้เป็นผงไม่ว่าจะเป็นผงมันม่วงนะคะผงเผือกหรือว่าผงใบเตยแบบมีนาก็ใส่ไปได้เลยหอมตัวนี้นะคะใส่ไป1 ช้อนโต๊ะมันจะเขียวไปปะวะใครกลัวเขียวไปก็ใส่ไปครึ่งช้อนโต๊ะนะถ้าผงชาเขียวนะคะอย่าใส่เยอะผงชาเขียวยังไม่รู้ยังไม่แน่ใจเพราะว่าอาจจะทำให้ผมได้นะโยเกิร์ตค่ะใส่ลงไปเลยครึ่งถ้วยตวงใช้โยเกิร์ตเย็นได้นะใช้เป็นโยลินดาหรือบัลแกเรียนะที่มันเป็นก้อนๆนะคะน้ำผึ้งค่ะใส่เพื่อให้เขาเนี่ยมีความนุ่มชุ่มชื่นขึ้นข้นเกลือค่ะครึ่งช้อนชาเสร็จแล้วนะเราจะใส่แป้งวันนี้นะคะใช้เป็นแป้งขนมปังนะไม่ใช่แป้งสาลีอเนกประสงค์นะใช้แป้งขนมปังมันทำง่ายกว่าเดี๋ยวสรุปแป้งให้ฟังทีเดียวเดี๋ยวสรุปแป้งให้ฟังอีกทีนะคะว่าใช้เท่าไหร่เดี๋ยวจะขอนวดก่อนให้ทุกอย่างเนี่ยเขารวบเป็นเนื้อเดียวกันก่อนนวดประมาณ3-5 นาทีนะคะใครอยู่เมืองนอกไม่มีตัวใบเตยนะคะเราสามารถใช้คะน้าได้นะตัวคะน้าเนี่ยค่ะเอาไปต้มนะคะใบคะน้าเสร็จแล้วมาปั่นแล้วมาใส่ได้สีออกเช่นเดียวกันเราจะนวดได้ประมาณนี้นะคะนวดไปประมาณ3 นาทีเท่านั้นเองค่ะเสร็จแล้วเราจะใส่เนยค่ะเนยเย็นลงไปเสร็จแล้วเราจะใส่เนยเย็นนะคะลงไปประมาณ23 กรัมนะเนยจืดนะที่ใช้แต่ว่าถ้าใครใช้เนยเค็มนะคะตัดเกลือทิ้งไปเลยแล้วเราก็นวดต่อค่ะนวดคือถ้านวดมืออย่างที่บอกนะคะก็คือนวดประมาณ 3-4 นาทีนะคะแล้วก็พักแป้งไว้5 นาทีอุณหภูมิห้องนี่แหละหรือเอาไปแช่ตู้เย็นก็ได้เสร็จแล้วเอามานวดต่ออีกทีค่ะเขาจะมีความยืดหยุ่นขึ้นถ้าใครใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะสามารถเพิ่มแป้งได้มากกว่านี้เพราะว่าแป้งขนมปังเนี่ยเขาดูดน้ำเยอะกว่าตัวแป้งสาลีอเนกประสงค์นะอ่ะนวดต่อค่ะถ้านวดเครื่องนะคะสปีดกลางไปถึงสปีดแรงนะคะประมาณ10 นาทีจนแบบเขาล่อนออกมาจากโถเดี๋ยวสรุปให้นะเราก็จะนวดแป้งให้แค่เขาล่อนออกมาจากโถนะคะนวดประมาณ10 นาทีเท่านั้นแหละแล้วก็เอามาพักแป้งได้เลยใช้แป้งนะคะแป้งขนมปังเราจะใช้แป้งขนมปังแค่2 ถ้วยตวงเท่านั้นนะคะคราวนี้แล้วเราก็รวบอย่างเงี้ยละค่ะพักแป้งค่ะ1 ชั่วโมงค่ะโรยแป้งนิดนึงนิดเดียวให้เขาไม่ติดอย่างนี้นะคะแล้วเราก็พักแป้งค่ะ1 ชั่วโมงคุณมีนาจะพักแป้งง่ายไปไหนใช่ไหมพักอย่างนี้แหละเดี๋ยวมาเจอกันเราก็พักแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
จากที่เราพักแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำเป็นขนมปังไส้กรอกนะคะแต่ว่ารสใบเตยแบบนี้เราจะมาแบ่งแป้งก่อนค่ะคือถ้าแป้งเขาเหลวไปเราก็สามารถที่จะเติมแป้งเพิ่มได้นะคะอาจจะแบ่งเอาไว้ครึ่งนึงเราจะแบ่งแป้งเป็นลูกเล็กๆนะคะเท่าลูกมะนาวแล้วก็วางไว้นะคะแล้วก็เอาก้อนแรกนี่แหละค่ะมาแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ม้วนรีดเป็นยาวๆเราก็ม้วนเข้าแบบนี้นะแล้วเราก็จะเอาไส้กรอกมาค่ะไส้กรอกเนี่ยเราต้องไปนึ่งก่อนนะหรือไปต้มก็ได้แล้วเราก็พันแค่2 ทบแล้วก็เด็ดเขาแค่นี้เองเสร็จแล้วค่ะทำให้ดูอีกอันเราก็ไปวางบนถาดนะคะที่รองด้วยกระดาษไขแล้วเราก็จะพักแป้งจ้าเดี๋ยวเราจะพักแป้งนะคะให้ขึ้นเป็น2 เท่านะคะประมาณ 30-40 นาทีถ้าไข่แดงผสมนมแล้วอบที่ไฟ160 องศานะคะไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใครจะเปิดพัดลมก็แล้วแต่จนเขาสีเหลืองสวยเป็นที่เราพอใจเดี๋ยวเราจะโรยงานิดนึงนะคะจะเป็นงาคั่วหรือไม่คั่วก็ได้เพิ่มความสวยงามเล็กน้อยสงกรานต์แบบนี้นะคะทำเลยค่ะพกติดรถไว้เอาไว้กินหรือไม่ก็ทำแจกเด็กๆที่บ้านมีนาก็ทำขนมปังออกมาง่ายๆให้ทุกคนรสชาติบ้านๆเนาะเอาไปอบค่ะไฟ160 องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจ้าเราจะทาด้วยนมจืดนะคะธรรมดาตอนร้อนๆเลยก็จะทำให้หน้าเงาขึ้นอบออกมาประมาณ15 นาทีนะคะ